นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง Forever You นะครับผมก็เรื่องนี้ตอนนี้กำลังสนุกมากๆแล้วก็เป็นเรื่องราวของตอนนี้เน้นไปที่โจฮันนอตเนาะตัวฮิวเนี่ยก็เหมือนกับมีเรื่องประเด็นของกับคุณปู่เหมือนกันเดี๋ยวเตรียมจะใกล้เคลียร์แล้วส่วนโจฮันนอตก็เพิ่งมารักกันนะครับผมเพิ่งจะมาขอเป็นแฟนกันเดี๋ยวดูซิว่า EP นี้จะหวานจุกแค่ไหนเพราะว่าด้วยความรู้สึกคือ EP นี้จะหวานมากๆประมาณหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับ EP 22นะครับผมกับ Forever You นะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทางวาบิสบิแล้วก็ทาง VTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Forever You ครับผม EP 22ไปเลยสวัสดีครับเอาอเมริกาโน่1แล้วก็โกโก้ครับแล้วก็มานอฟฟี่ด้วยครับขอบคุณครับคนนั้นสิโอ้ยก็ไม่ได้ป่ะเบาๆหน่อยสิแกเขามีแฟนแล้วนะ ไม่ดีใจหรอแฟนเราขนาดนี้อ่ะก็ไม่ใช่นะสิ แล้วเป็นเมื่อไหร่ดีล่ะก็จีบให้ติดสิครับเอ็ดก่อนอร่อยไหมครับอร่อยครับอร่อยทำของแม่ผมหรือเปล่าทำไมขี้นานจังอ่ะรอเล่นครับของคุณแม่อร่อยที่สุดละโอ้คุณแม่เลยเหรอคิดถึงสมัยนั้นเหมือนกันนะครับสมัยที่พี่ไปเรียนพิเศษแล้วก็ชอบไปนั่งเล่นที่ร้านเรียนพิเศษอุ๊ยพี่ฮิวเคยเรียนพิเศษด้วยเหรอครับก่อนหน้านั้นนี่ครับก่อนหน้านั้นพี่เคยไปที่ร้านผมก่อนที่จะรู้จักผมอีกเหรออุ๊ยนี่ความลับแตกว่าชอบมาก่อนไง
นี่พี่เอากล้วยให้ คุณหนูครับ โอ้โห มาถึงนี่แสดงว่ามีเรื่อง มีอะไร คุณท่านเรียกพบด่วนครับ มีเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีก็หายไปเลยว่างแล้วช่วยโทรกลับหน่อยนะ เตอร์วันนี้ไม่ไปไหนเหรอ ไม่ไปอ่ะมึงวันนี้ก็ไม่มีเรียนอ่ะ วันนี้กูไปคณะนะอาจจะกลับดึกหน่อย เป็นไรปะเนี่ย ดูทรงไม่ค่อยโอเคตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่โอเคจริงๆนะมึง เรื่องพี่ฮิวอ่ะ พี่เขาหายไปเลยอะมึงกูข้อความไปเขาก็ไม่ตอบโทรไปเขาก็ไม่รับอ่ะ เป็นห่วงเขาดิ ก็ด้วยกูก็มึงกลัวพี่เขาทิ้งมึงอีกใช่ไหม ผมว่ากูคิดแบบนี้แย่มากปะวะ ไม่หรอก มึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนอ่ะ ไม่แปลก มึงจะจำฝังใจนะไม่เป็นไรมึงอย่าไปคิดมาก ถ้ามึงติดต่อพี่ฮิวไม่ได้อ่ะมึงก็ติดต่อเพื่อนเขาเอาดิ คิดมากแบบเนี้ยไม่ดีเลยนะ ใส่รับไป อะไรนะ อ อย่าคิดมากมึงไม่ต้องคิดถึงกูล่ะ คิดถึงแค่พี่ฮิวก็พอ โจ กูอยากเจอน้อง ไปรับน้องมาหากูหน่อย กูขับรถไม่ไหววะนี่มึงโทรมาไม่คิดจะอธิบายเลยหรอวะ ช่วยกูหน่อย เราก็ไม่เท็กซ์เถิกอะไรหาน้องเลยเนาะ พิว ไม่ใช่ฮิว พี่โจฮันเหรอครับ อยู่หน้าหออะ ยืนรออย่างต้องเท่ อันนี้รูมเมทอยู่ห้องปะเนี่ย ไอ้น้องยังไม่กลับมาเลยครับ แอบถาม วัน แล้ว นี้ เรา มันเลิกเรียนดึกอ่ะ แล้วนี่จะไปไหนกันเหรอครับ เมื่อกี้อยู่ดีๆก็มีสายเข้าอ่ะ จากเบอร์ที่พยายามโทรแต่โทรไม่ติด อยู่ดีก็โทรมาใช้งานเฉยเลย น่าเบื่อ แล้วหายไปทั้ง2 วันไม่เห็นจะอธิบายเลยคำแรกโทรมาโคตรหน้าหมันไส้เลย พูดว่าอะไรเหรอครับ กูอยากเจอน้องเป็นรถไป ครับ ขอสิ นี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสภาพคนที่มันขับรถไปเองไม่ไหวมันเป็นยังไง ดูสภาพคนป่วยสิ คนเปื่อยสิ เป็นต้มเล้งไหม ลองคอยอีกที อุ๊ย ต้มเล้งตรงไหนเนี่ย นี่มันชาบูหม้อรวม พิว จ
ก็คืออาบน้ำรอเจอน้องโซต้องแบบนอนคลุกไม่อาบน้ำมา2 วันแล้วอะไรอย่างงี้เปล่า เกินไปมั้ง เอ๊ะ เกรงใจกูหน่อยก็ได้ ไม่เลิก ฮัลโหล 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 ไอฮิว ฮัลโหล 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 มึงเห็นกูบ้างปะเนี่ย พี่ยูครับปล่อยกันก็ได้ครับ ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไร นี่มึงโอเคใช่ปะเนี่ย ไอ้ฟ้ากับไอ้ที่ก็เป็นห่วงนะเว้ย โอเคแล้วไว้ค่อยคุยกัน กูแม่งน่าถ่ายรูปเก็บไว้ว่ะ ไม่คิดเลยจริงๆว่ามึงจะมีมุมอะไรแบบนี้ด้วยอะเดี๋ยวกูไปละ เดี๋ยวครับพี่โจกลับแล้วเหรอครับ พี่ไปก่อน มาส่งเหยื่อให้ ทำไมกลับมาแล้วไม่โทรบอกผม ผมเป็นห่วงพี่แทบแย่ ก็อยากมาเซอร์ไพรส์นี่นะ ใกล้ไปแล้วนะครับ ก็คิดถึงอะอยากมองหน้าใกล้ๆ เป่าผมให้ไหมครับ ก็ได้ครับ งั้นก่อนอื่นไปใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนดีไหม นะ น้องหมายถึงว่าน้องไม่พร้อมวันนี้นะจ๊ะ หิว ขอบคุณนะครับ ครับ แค่นี้สบายมาก ผมเป่าผมให้น็อตเกือบทุกวันเลย โมโหงอนไม่ได้ อิจฉาน้องนอนได้ไหมครับเนี่ย ไม่ได้สิ อะไรครับเนี่ย อยากกอด อืม คิดถึงจังเลยครับ พอเลย โอ้นี่ไม่ต้องใช้สเตโตสโคปก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงมากเลยนะครับ แล้วมันเป็นเพราะใครกันเล่า ที่พี่หายไปอ่ะเป็นไงบ้าง คุณแม่ครับ ฮิวลูก เกิดอะไรขึ้นครับ คุณย่ารู้สึกตัวแล้วนะลูก จริงเหรอครับ อืม ตอนเนี้ยคุณหมอกำลังดูอาการอยู่ พ่อกับปู่ก็อยู่หน้าห้องด้วยนะลูก เรารีบไปดูคุณย่ากันนะลูกนะ ไปเถอะไปลูก ตอนนั้นพี่ดีใจมากเลยนะแต่พอดียุ่งๆอยู่ที่โรงพยาบาลนะก็เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์ ครับ ดีมากเลยครับ ที่คุณย่าฟื้น ก็มีอะไรถามพี่ไหมครับ อืม งั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ตอนที่พี่ยายเข้ามาอยู่ที่นี่ เป็นไงบ้างหรอ แย่ครับ พอเรื่องตอนนั้น ปู่ก็เลยกักบริเวณพี่จนเข้ามหาลัยพี่แทบไม่ได้เจอใครเลยครับ อืม พองี้เองสินะ ตอนนั้นถึงได้หายไปอ่ะ อ๋อ
พี่ฮิว ผมคุยกับคริสแล้วนะครับ คริสบอกว่าพ่อหายโกรธผมแล้ว ดีจังเลยนะครับ งั้นก็หมายความว่า เราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ อืม งั้นพี่จีบต่อเลยนะ พี่จีบต่อ พี่ต้องเป็นแฟนแล้วจ้ะ เกิน10 นาทีแล้วปล่อยได้แล้ว ขออีกแป๊บนึงนะครับ ได้ไหมครับ หมดโหตาแล้วที่ต้องมาอ้อนเลย พี่รักเต้ยนะ ถ้าเข็มนาฬิกาเริ่มเดิน ผมก็รักพี่ครับ เวลาเริ่มหมุนไป ทุกวินาทีทุกเดือนทุกปี ที่ได้มีเต้ยอยู่ข้างๆพี่ตอนนี้เหมือนฝันไปเลยครับ ครั้งแรกที่เราพบกัน พี่เคยคิดไว้ว่า ครั้งแรก ถ้าวันหนึ่งพี่มีเต้ยอยู่ข้างๆพี่ตรงนี้ ถ้ามีโอกาสได้เจอเต้ยอีกสักครั้ง ขอแค่ครั้งเดียวก็พอ พี่จะยอมทำทุกอย่างเลย ให้โอกาสพี่ดูแลเต้ยอีกสักครั้งนะ เป็นแฟนกับพี่นะครับ ต้องแล้วล่ะลูก ขนาดนี้แล้วลูก ครับ เธอคนเดียวรู้ไหม ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนไป จากที่กลัวความรักกลัวความเสียใจ กลัวสุดท้ายต้องเสียเธอไป เพราะรักของเธอรู้ไหม ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ ไม่ว่าคืนนี้จะนานแค่ไหน จะจับมือเธอไว้ไม่ปล่อยจนคืนนี้เป็นคืนนิรันดร์ นั่นแน่อาการแบบนี้ เป็นแล้วชัวร์ๆใช่ไหม ใช่ไหมฮะ อ๋อ ไงไง พร้อมเรียงที่จะเปิดตัว เปิดตัวอะไรเลยน็อต ก็เรื่องมึงกับพี่ฮิวไงมึงเชื่อกูปะอีกไม่นานอ่ะ คนก็รู้กันทั้งมอแล้ว ไม่ต้องเรื่องของกูหรอก เรื่องของเราดีกว่า เมื่อกี้กูเจอป้าเจ้าของหอ เขาดูข้างหอเดี๋ยวนี้มาแล้วนะ มา ป้าเจ้าของหออีกแล้วทวงแล้วทวงอีก กูเลทหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห แต่มึงก็จะเลททุกเดือนไม่ได้ป่ะเพื่อนหึ แต่กูไม่เคยเบี้ยวป่ะ แค่กูยังไม่มีจ่าย แค่นั้นแหละ กูดูมึงเอาตังค์ไปใช้แต่ละอย่างดิ คอมเอ่ยเกมเอ่ยโมเดลเต็ม ฉันบอกแล้วว่าขายหมด ว่า อะ ขาย รวย มันได้หลายตังค์นะมึง ผมว่ามันก็เท่ดีนะเว้ย มึงไม่ต้องมาเป็นทำนั่นทำนี่ แล้วยังไง เรื่องของมึงอ่ะหึ อะไรเรื่องของกูแหละ โอ้ทำไก่อีก แล้วมึงกับพี่โจฮันน่ะเป็นไง เขาเป็นยังไงนะเมื่อคืนพี่โจถามมึงเลยหวานเหลวเชียหึ กูง่วงว่ะ ง่วงอะไรวะ นอนก่อนนะเว้ย มึงจะไปไหน มึงไม่ต้องไปนอนวันนี้วันเสาร์ มึงต้องไปทำงานร้านพี่ทันนะเว้ย เมื่อคืนกูเล่นเกมไงทั้งคืนเลย ให้กูนอนมั้งเหอะกูของงีบแป๊บ ไอ้นอตมึงข้ออ้างนี่หว่า มึงตอบกูมาก่อนนะกูรู้นะเว้ยว่ามึงแฟนแล้วไม่ต้องมาทำไก่ มึงตอบกูมาเลยนะอืม เงินเดือนผมจะออกเมื่อไหร่ครับ เงินเดือนอ่ะ พี่ว่าจะคุยเรื่องนี้ด้วยพอดีมีคนจะมาซื้อร้านอ่ะ ซื้อร้าน ตกใจอะไรกันอ่ะ ก็คือพี่โจฮันจะเหมาร้าน จริงๆ แล้วตอนแรกพี่ก็ไม่อยากขายหรอก แต่พอดีข้อเสนอเขาแบบดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเอกสารอะไร เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้ว เขาถามได้ไหมครับ ว่า ใครเหรอครับที่มาซื้อ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาส่งตัวแทนมา ครับ ไม่ต้องน้อยก็ได้ทำงานต่อแหละก็แค่เปลี่ยนเจ้าของเฉย ไม่เต็มเลย พี่ไปดูลูกค้ากัน ครับมึงทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ตอนกูมีปัญหาด้วยวะ เฮ้ย
ฉันเอาดีกว่า จะได้เงินเดือนไหมเนี่ย โอ้ไปไหนแล้วมึง อุ๊ย มีคนมา พี่เห็นเราคุยกับเต้ยเรื่องโจฮันน่ะสนิทกันแล้ว ก็ไม่เชิงครับ แต่ก็สนิทกันมาก มันมาจีบเราใช่ปะพี่เตือนกี่ทีแล้วเรื่องโจฮันน่ะใครๆก็รู้ว่ามันเจ้าชู้จะตาย และที่พี่เตือนเนี่ย พี่ก็เป็นห่วงเรารู้ปะ ขอโทษนะครับ แต่ผมได้ยินว่าพี่โจฮันเขาเลิกคุยกับคนอื่นแล้วนะครับ ไอ้นิสัยเจ้าชู้อ่ะมันไม่ได้เลิกกันง่ายๆและที่พี่บอกเราเนี่ยพี่หวังดีกับเราหรือเปล่าพี่เป็นห่วงเรามาก ไม่ นะ ได้อย่ามายุ่งกับผัวเรา อย่ามายุ่ง พี่โจเดี๋ยวคุณจะเอาพนักงานผมไปไหน ผมเป็นเจ้าของร้านนี้แล้ว ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ของคุณ ผมขอสั่งน้ำกับขนมหน่อยครับ อ๋อ ได้ครับ พี่มาได้ไงครับ อุ๊ย มันจะเกิน มันจะเกิน พี่โจฮันอะไรอ่ะ ขอพักแป๊บนึงนะ พี่ฮิวสวัสดีครับ พี่โจสวัสดีครับ วันนี้มีเรียนด้วยเหรอครับ อาจารย์นัดนะครับ เรียนหนักจังนะครับ พี่โจครับ ไอ้น้องมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะครับ ไอ้เตอร์ หืม มีอะไรอ๋อเปล่าครับ ไอ้เตอร์มันพูดไปเรื่อยครับ บอกมาอ๋อไม่ได้มีอะไรครับ ไอ้คิว ปิดตาแฟนมึงดิ เลยเหรอ เลยเหรอสร้างปิดตาจูบเลย ไอ้โจมันก็เกินไปมั้งเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ทานข้างล่างดีกว่าครับ ไอ้เตอร์กูไปด้วย สรุปมีเรื่องอะไรไม่บอกกูเลย ไม่บอกก็จูบ เดี๋ยวหลังเลิกงานเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังก็ได้ครับแต่ตอนนี้ผมต้องไปทำงานแล้วอะ พี่ฮิวครับ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ ไม่ตอบคือจูบ วันนี้จะไม่ตอบเลยทั้งวัน อะไร โอ้ยเตอร์มึงอย่างเงียบดิ ไม่ได้เงียบ แค่พูดอะไรไม่ออกกับมึง พี่โจฮันแม่งนี่ขนาดกูเป็นเพื่อนมึงนะกูยังไม่เคยเห็นมึงมุมนี้เลยอ่ะอุ้ยกูเขินอะภาพติดตาว่ะ โอ้ยมึงลบภาพออกจากตามึง เราเป็น ถ กั อะ ปตันเรือนะลูก แล้วมึงเห็นแค่ไหนวะ นิดนึงอ่ะโอ๊ยพี่โจฮันแม่งกล้าได้ไงวะ เหมือนกูเป็นอากาศเลยอ่ะ คิดแล้วแม่งเขิน โอ้ยหยุดเลยมึงอะ เป็นไงวะหรือกูต้องทำใจให้มันชินหลังจากนี้กูจะเห็นอย่างนี้บ่อยขึ้นปะวะมึง โอ้ยพอได้แล้วมึงเล่น เฮ้ย น็อตทำไมมันลากไปต้องยอมไปกับมันด้วยอ่ะพี่อุตส่าห์ช่วยไว้แล้ว ดูสายตาที่มันมองพี่ดิอย่าเกิดจะฆ่าจะแกล้งกันอย่างนั้นนะบัดมือพี่อย่างเงี้ยไม่มีมารยาทเลยนะคนจะมาจีบกันนี่มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอแค่ดูก็รู้แล้วนะว่า มันไว้ใจไม่ได้อ่ะ แล้วนี่มันบังคับให้เราทำอะไรอีกปะ
ไม่นะครับ แล้วทำไมเราไม่ปฏิเสธมันให้มันจริงจังไปเลยหรือว่ามันตื้อเรา หมายถึงพี่โจฮันเหรอครับ ก็ใช่ไงสิทำไมต้องยอมทำอะไรให้มันทุกอย่างด้วยพี่เขาไม่ได้ตื้อผมนะครับ พูดอย่างนี้คือ เรามีใจให้มันแล้วเหรอ คงประมาณนั้นแหละครับ น็อตพี่บอกกี่รอบแล้วเนี่ย คือ ผมไม่ได้บอกว่าพี่โกหกนะครับไอ้เรื่องข่าวลือของพี่โจฮันอะผมก็พอรู้มาบ้าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย แต่สุดท้ายแล้วข่าวมันจะดีจะร้ายไงอะผมไม่ได้สนใจหรอกครับ แต่ที่พี่โจฮันเขาดีกับผมอะมันคือเรื่องจริง พี่แค่ชอบเขาพี่ทัน นี่พี่แพ้แล้วสินะ พี่ก็เลยหึงเนาะ ขอโทษด้วยครับ ไม่เป็นไร พี่ก็ขอโทษเหมือนกัน พี่คงอารมณ์ร้อนไปหน่อยโทษทีนะ เดี๋ยวพี่มานะ ใครมาอีกจ๊ะ วันนี้แขกเยอะนะมาครบองค์เลยว่ะ พี่ที่สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเตอร์ทำงานเหรอครับ ใช่ครับ พี่โจกับพี่ฮิวอยู่ข้างบนนะครับ อืมเรานี่เพื่อนน้องเตอร์เหรอครับ อ๋อ นี่นอตครับ นี่ครับ สวัสดีครับอ๋อคนนี้เองเหรอ คนนี้ไงคนที่กูเคยเล่าให้มึงฟังอะอ๋อ สวัสดีนะครับ พี่ชื่อต้นฟ้านะ ส่วนนี้อาทิตย์ครับ ครับ ผมนอตครับ ตอนนี้พี่สั่งได้เลยไหม อ๋อ สั่งได้เลยครับพี่ เดี๋ยวพวกผมไปเสิร์ฟให้ โอเคครับ มีลูกค้าเหรอ ลูกน้องโจแน่นอน ครับ นี่พี่เข็มผู้จัดการร้านคนใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โทษทีที่อยู่ก็มานะคะ พอดีคุณปางบอกว่ายิ่งเข้ามาดูร้านได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี คุณปาง มีอะไรอ่ะ อืม ผมแค่คิดว่า ชื่อคุณปาง เหมือนเลขาของพี่โจฮันเลยครับแต่คงไม่ใช่แล้วครับ เล่นกันนี้แล้ววะคุณเข็มครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนู้นดีกว่า พี่ทันรู้ตัวแล้วแหละ พี่ปรางครับ ช่วงนี้พี่โจได้ซื้อร้านกาแฟที่ไหนไหมครับ ใช่จ้าก็ร้านที่น้องทำงานอยู่นั่นแหละ อะไรไม่รู้ วุ่นวายไปหมดเลย เดี๋ยวนะ จริงเหรอพี่ ก็จริงอะสิ เราไม่ใช่แค่ที่นี่นะ ยังให้พี่ซื้อบาร์อีก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร บาร์ ชื่อร้านโซเอาอะและเห็นว่าจะให้พี่ซื้อร้านอาหารญี่ปุ่นอีกนะ เออ เอาหน่ามึง ร้านอาหารญี่ปุ่นมันตั้งเยอะแยะไม่ใช่พี่หยาหรอก กูจะได้ทำงานไหมว่ามึง เธอตก เป็นไรนะ เธอตกถังข้าวสา โจ รแล้วแหละ ทำนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวไม่ได้หนีรอดแล้วแหละ ดูทรงเนี่ย น็อต ครับ น็อตโชว์อเมริกาโน่แก้วเนี้ยปะเนี่ย ครับทำไมล่ะครับ โคตรขมเลยน็อต ว่านะ มีแต่ไอ้โจคนเดียวนั่นแหละที่กินได้โอ้ บ่นมากไม่ต้องแดก กูไม่แดกมึงแดกคนเดียวเลยนะ ผมขนาดเนี้ย กูกินคนเดียวก็พอ เหม็นว่ะ เหม็นหน้าไอ้พี่เหรอ เอ้าไม่โดนกูอะ พี่โจปล่อยพี่โจนี่ ไอ้โจ มึงซื้อร้านกาแฟที่นี่ทำไมมึงไม่บอกพวกกูอะนี่ มึงคืนเงินมาเลยนะ ค่ากาแฟทั้งหมดที่กูมากินอะ แล้วทำไมกูต้องคืนอ่ะ เอ้า
ใจคอนี่ไม่คิดจะเลี้ยงเพื่อนบ้างเลยไงฮะ แค่ค่ากาแฟมึงออกเองไม่ได้ไงทำไมมึงเลี้ยงข้าวสามหมดแล้วดิ พวกมึงออกจากร้านกูไปนี่พวกมึงเลิกเถียงสักทีเถอะ พี่โจครับผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ แต่เราไปคุยข้างนอกดีไหมครับ เดี๋ยวกูมา พี่ซื้อร้านนี้เหรอครับ แล้วที่โซลเอาท์ที่ผมโดนไล่ออกฝีมือพี่ใช่ไหมครับ ผมรู้นะครับ ว่าพี่อาจจะเงินเหลือ แต่พี่ทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ กูบอกให้มึงเลิกทำงานแล้วไง แต่มึงก็ไม่ยอม กูเลยให้มึงมาทำงานกับกูแทน เดี๋ยวกูไปบอสตันนะ หา พี่จะไปบอสตันเหรอครับ ไปทำงานอะไร แล้วไปนานไหมครับ ประมาณ2 อาทิตย์ แสดงว่าพี่ต้องลาเรียนเพิ่งไปเหรอครับ แล้วมึงอยู่ได้ใช่ปะ แล้วทำไมผมจะอยู่ไม่ได้ล่ะครับ ก็เผื่อว่ามึงจะคิดถึงกูมากไง แล้วพี่เตอร์พูดหมายความว่าไงอ่ะ ที่มึงมีอะไรจะบอกกู คือผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมกับค่าหอครับ ผมเลย อยากจะขอยืมพี่อะครับ เศษเงินมา หลังจากนี้อยากจะขออะไรกูอ่ะ แค่ทำตามเงื่อนไขกูก็พอ จูบ5,000 พี่จะให้ผมจูบพี่เหรอไม่เอาอะผมไม่ยืมแล้วก็ได้ ครั้งนี้แค่มาจำ โอนเงิน เท่าไหร่ อยากเห็น มันจำเท่าไหร่ 30,000 ขอบคุณนะพี่ มีอะไร คือถ้ามึงจริงจังกับน้องอะกระทำกับน้องคนอื่นๆนะเว้ย รู้แล้ว พูดเป็นไอคิวไว้ได้ แต่กูว่าก็ดีนะที่เป็นน้องอะน่ารักดีมึงไม่ต้องหึง กูไม่ได้หมายความแบบนั้น ไอฮิวเคยบอกกูว่า น้องเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่คิดมากแล้วก็เข้มแข็งมากๆด้วยไม่งั้นอยู่มึงไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่วันดีที่เป็นน้องแต่ว่าเป็นน้องอะมันเลยดีนะฮะไม่คิดว่าจะได้เห็นมึงมุมนี้เลยจริงๆเดี๋ยวกลับมากูนะ จะดีเหรอครับ ดีดิ ผมเคยขัดพี่ได้ที่ไหนล่ะ ฉันรับไม่ทัน ฉันเป็นเตอร์ฉันก็รับไม่ทัน ใช่ พูดเลย เดี๋ยว
ผมคงไม่ได้เข้าบริษัทสักพักนะครับ ยังไงฝากด้วยครับ แก้มช้ำไปหมดแล้วน้องอ่ะ มีไร กูจะถามว่ามึงเห็นชิ้นแลบกูไหมที่วันนี้กูไปเจอกับไปฮิวอะกลับมาแล้วกูหาไม่เจอวะ เห็น อยู่ที่มึงเหรอ อยู่ที่อาทิตย์ เอ้าแล้วมันเอาไปเพื่อ แล้วมึงอะเห็นก็ไม่บอกกูสักค ก็มันยังทำไม่เสร็จไง แล้วถ้าเกิดขอคงไม่ได้ ำมึงบอกให้มันเอามาให้กูพรุ่งนี้ด้วยห้ามลืมนะกูโอเคคุยกับมัน ทำไมต้องเป็นกูวะ นะ เออ แล้วก็อีกเรื่องมึงดูเครียดๆนะช่วงเนี้ยดูมึงหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายกว่าเดิมไอ้ฮิวบอกว่ามึงทำงานหนักเหรอ อย่างที่ฮิวบอกนั่นแหละ โอ้มึงต้องทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอ ต้องทำ เขาบอกจะยกทุกอย่างให้ก่อนเรียนจบอะอีกไม่กี่ปีนี้เอง อย่าหักโหมมากละ เร็ กั วน มาก วางก่อนละมึงอ่ะอย่าลืมบอกอาทิตย์ให้ด้วย เหตุผลที่เรียนหมออย่างนี้นี่เอง คิดอยู่ตลอดว่าเขาเรียนหมอเพราะอะไร เพราะมันเรียนนานสุด น็อตนี่มาเหนื่อยอะ เนี่ยครับ รู้ดีรู้งานมากน้องโน้ต เท่านี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่าเพราะว่ารักนำทางใช่ไหมคล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กันต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไปที่พี่บอกว่าพี่เคยชอบผมอะเพราะอะไรล่ะครับเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ มึงจะพาน้องไปบอสตันด้วยปะเนี่ย ไม่ว่ามึงอยากจะไปไหนอะกูจะพามึงไป พี่ดีใจนะที่เป็นน็อต เหมือนมีน็อตแล้วมันดีขึ้นอ่ะ ไปอาบน้ำไป หรือว่าจะอาบด้วยกันดี โอเค EP นี้มันรถไฟเหาะอยู่เนาะ มันหลากหลายอารมณ์อยู่พอสมควรนะครับผม มันไม่ใช่แค่แบบว่ามีแค่เรื่องฮิวอย่างเดียวนะครับผม มันก็จะมีโจฮันนอตด้วยเนาะ แล้วก็มีประเด็นทั้งสองคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะครับว่ามันเรื่องอะไรบ้าง ขอไล่เป็นคู่ๆแล้วกัน เพราะว่าเรื่อง EP นี้ไม่มีเรื่องอื่นเลย เป็นแบบคู่อย่างชัดเจนนะครับผม ลองขอเริ่มที่ฮิวนะครับผมกับตัวของอีสเตอร์ก่อนละกัน ฮิวเนี่ยอยู่ดีก็ได้รับข่าวขึ้นมาเนาะแบบคนที่บ้านมาตามเนาะ แล้วก็เราว่าเขายังเล่าไม่หมดนะฮะ มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างอยู่แหละเพราะบอกว่าคุณย่าฟื้นแล้วถูกป่ะครับ แต่คุณปู่กับคุณพ่อก็รอหน้าห้อง แต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเรื่องไปเล่าเรื่องอื่นแทน เราไม่แน่ใจว่าในอันคัทเวอร์ชันมีหรือเปล่านะขอโทษทีเพราะพี่ต้องรีแอคผ่านทีวีเวอร์ชันเนาะอาจจะไม่ได้ไปรีเช็คเนาะแต่รู้สึกว่ามันเหมือนยังมีอะไรบางอย่างอยู่ที่มันยังเล่าไม่หมดทุกอย่างแล้วก็ประเด็นของคุณปู่มันก็ยังไม่เคลียร์นะครับแต่เขากลับไปเคลียร์ประเด็นว่าฝั่งของอีสเตอร์เนี่ยคุณพ่อโอเคแล้วเซย์เยสแล้วก็น้องสาวเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าฝั่งนั้นนะโอเคกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้แต่ฝั่งของตัวฮิวต่างหากที่อาจจะไม่โอเคแล้วเราก็ยังไม่แน่ใจว่าที่เขาเหนื่อยมากๆเนี่ยเพราะอะไรกับการที่เหมือนกับว่าคุณย่าเขาได้แบบว่าเขากลับมาแล้วเขาฟื้นขึ้นมาแล้วมันก็ควรจะดีใจถูกไหมแบบมี energy ล้นเหลืออะไรเงี้ยแต่ทำไมเขากลับรู้สึกเหนื่อยแสดงว่ามันต้องมีประเด็นอะไรกับคุณปู่หรือเปล่าที่เขายังไม่เล่าที่มันทำให้เขาเกิดความรู้สึกเหนื่อยจนกระทั่งต้องไปให้โจฮันเนี่ยพาตัวของอีสเตอร์มาหาเขาอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่แต่ความสัมพันธ์รู้สึกสองคนนี้มันหวานมากมันหวานจนแบบจริงๆมันเป็นแฟนกันแล้วแหละจริงๆความสัมพันธ์ที่มันอยู่รูปแบบแฟนนะฮะแต่ต้องเข้าใจว่า2คนนี้ค่อนข้างจะไม่ได้ความสัมพันธ์นาน
จริงๆแล้วด้วยความสัมพันธ์ของคนทั่วไปเนี่ยบางทีคุยกันนะแล้วว่า6 เดือนนี่คือนานมากแล้วนะ6 เดือนให้มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันคือนานแต่การที่เราจะคุยกับคนคนหนึ่งที่มันนานขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีความมั่นใจหรือความมั่นคงในระดับหนึ่งแหละว่าเขาจะไม่ไปอยู่กับคนอื่นหรือเขาไม่ได้คุยกับเราแค่เหมือนแบบกึ่งเล่นทีจริงแต่เขาค่อนข้างจะจริงจังกับเราแต่แค่สถานะมันยังไม่เกิดซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากการที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบรอดูอะไรบางอย่างอยู่ก่อนนะครับผมมันถึงจะได้นานขนาดนี้อย่างเช่นคู่นี้มันเป็นไปได้เพราะว่าด้วยความที่มันเคยชอบกันมาก่อนแล้วมันเหมือนแยกกันออกไปมันต้องรอความชัวร์ก่อนว่าตกลงความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปต่อได้จริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความคิดถึงชั่วครั้งชั่วคราวเนาะมันก็เลยใช้เวลาในการพิสูจน์ความสัมพันธ์มันเลยกลายเป็นแฟนกันมันเลยยากมากแม้จะปฏิบัติตัวว่าเป็นแฟนกันแล้วแต่ถ้ามันเป็นเฉพาะเคสนี้เนาะถ้าเป็นเคสอื่นๆอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแบบว่าเคยเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วว่ามันควรจะเร็วกว่านี้มันควรต้องเป็นแฟนกันได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นพอในเคสนี้ก็ค่อนข้างจะมีเหตุผลพอสมควรที่ทำไมตัวละครมันถึงพยายามจะรู้สึกว่าขอยื้อก่อนแต่สุดท้ายมันก็ยื้อไม่ไหวหรอกเพราะว่าตัวละครมันรักกันขนาดนี้แล้วอ่ะพอสุดท้ายแล้วฮิวมาขอตัวของอีสเตอร์เป็นแฟนดีๆก็โอเคเซย์เยสสุดแล้วว่าต่อจากนี้ขอดูแลเนาะที่จะดูแลอีสเตอร์อีสเตอร์ก็เซย์เยสแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นแฟนกันจริงๆนะฮะผมก็จะเห็นความหวานของตัวของฮิวมากที่ดูแลอีสเตอร์ดีมาตลอดเนาะก็ถือว่า EP นี้ก็ถือว่า complete ในพาร์ทของการที่ตกลงได้เป็นแฟนกันสักทีเนาะโอเคขณะเดียวกันฝั่งโจฮันกับนอนนะครับผมก็มีเรื่องเหมือนกันเพราะตัวนอนเนี่ยก็นิสัยนะเด็กขี้เล่นเนาะเอาเงินไปใช้จนหมดนะครับผมก็ที่หามาได้ก็ไปซื้อคอมซื้อนู่นนี่หมดจนไม่ได้มีเงินมาเสียค่าหอแล้วก็เสียค่าเล่าเรียนซึ่งจริงไม่ดีนะครับผมถ้าไม่มีโจฮันเนี่ยก็เป็นภาระหนี้แน่นอนก็ต้องไปยืมคนนี้มานะเพื่อจะจ่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าจริงๆเป็นนิสัยไม่ดีของนอตพอสมควรเหมือนกันแต่ก็เป็นนิสัยไม่ดีที่โจฮันรับได้ด้วยคำที่โจฮันเนี่ยเขารู้สึกว่านอตมีค่ากว่านั้นต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาคนเราจะให้อะไรใครสักอย่างหนึ่งให้ยืมหรือให้เงินกับใครสักคนหนึ่งเช่นเราให้แหวนมั่นแฟนก็ได้ฮะแสดงว่าเราเห็นว่าแฟนเรามันมีค่ามากกว่าแหวนวงนี้เราถึงให้เขาเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าคนตรงหน้ามันมีค่ามากกว่านั้นเพราะเงินพวกนี้มันจะไม่ได้มีค่าสำหรับสิ่งนั้นเท่ากับคนที่อยู่ตรงหน้าเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเรายอมที่จะให้เขาได้เลยไม่รู้สึกว่าติดว่าเป็นการยืมไปอะไรก็ตามมันพร้อมเต็มใจจะให้อยู่แล้วแต่นี่ถือเป็นความโชคดีของน้องแล้วกันถ้าเจอคนอื่นจะไม่ใช่แบบนี้เนาะแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วตัวโจฮันเขาต้องการให้น้องหยุดงานทุกอย่างอยู่แล้วเหมือนหนูตกถังข้าวสารเนาะแค่เขาเอาตัวไปอยู่กับฉันก็พอแล้วไม่อยากให้เธอเหนื่อยเลยฉันพร้อมจะดูแลเธอทุกอย่างก็ด้วยฐานะแบบเขามันทำได้มันก็คือทำให้อยากจะให้น้องไม่รู้สึกว่าต้องเหนื่อยแต่ขณะเดียวกันน้องมันคิดไม่เหมือนกันน้องมันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดแล้วฉันก็รู้สึกว่าการที่ไปรบกวนคนอื่นตลอดเวลาไม่ใช่ตัวความเป็นตัวฉันเท่าไหร่เลยนะมันต้องให้ฉันได้ทำอะไรบ้างมันต้องฉันมีเพื่อความรู้สึกคืออย่างหนึ่งคือทุกมนุษย์ทุกคนนะครับอยากมีคุณค่าในตัวเองอยากรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณค่าในตัวเองสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยให้ตัวของตัวเองถูกให้โจฮันเลี้ยงไปแบบนั้นเนี่ยความรู้สึกคือน้องจะเริ่มเสียคุณค่าในตัวเองไปคือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยเพราะว่ามันอาจจะมีค่าสำหรับโจฮันแต่ในมุมของเขาคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยให้กับโจฮันไม่ได้เป็นที่พึ่งไม่ได้เป็นอะไรให้กับโจฮันได้เพราะฉะนั้นน้องเลยพยายามจะปรับตัวกับสิ่งนี้อยู่เราจะเห็นว่าน้องพยายามจะเริ่มแบบเป็นกำลังใจให้พี่โจฮันมากขึ้นมีการนอนใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าขอพลังใจหน่อยเหนื่อยจังเลยก็มีการจูบปากมีการหอมแก้มเติมพลังให้อะไรเงี้ยรู้สึกคือก็เป็นสิ่งที่น้องรู้สึกว่าจะชดเชยให้กับพี่โจฮันได้เนาะหรือว่าพี่โจฮันจะจูบก็ปล่อยให้พี่โจฮันจูบเพื่อเป็นกำลังให้กับพี่โจฮันรู้สึกตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องพยายามจะทำให้เหมือนกันเพราะเขารู้ว่าเงินเขาทำให้ไม่ได้นั้นการดูแลอื่นๆที่พอจะเป็นกำลังใจพี่โจฮันได้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาทำได้ในเวลานี้แล้วรู้สึกว่าอันนี้คือความเท่าเทียมนะสำหรับพี่แฮมมองเป็นความเท่าเทียมหมายความว่าเขาจะรู้สึกเขามีคุณค่าตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็มีค่าต่อแฟนเขาเหมือนกันหรือเขาก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อแฟนเขาหรือคนรักเขาเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าเขาอยู่ดีๆอยู่เฉยๆปล่อยให้แฟนเลี้ยงเดี๋ยวมันไม่ใช่เขาก็มีหน้าที่ในมุมของการในการให้กำลังใจรับฟังก็เหมือนกับชีวิตแม่บ้านนะครับถ้าแต่งงานกันเป็นแม่บ้านเนาะถ้าไม่มีลูกก็อยู่ดูแลบ้านถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลบ้านการดูแลลูกมันก็เลยเหมือนมีคุณค่าตัวเองคือฉันได้ดูสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ข้างในบ้านของครอบครัวเราให้มันออกมาดีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคนที่อยู่ที่บ้านหรือคนที่เป็นคนที่คอยถูกดูแลเนี่ยรู้สึกมีค่าขึ้นมาอันนี้คือถูกต้องแต่ถ้าสมมติว่าโจฮันใช้ทุกอย่างซื้อทุกอย่างเพื่อจะปรนเปรอนอตโดยที่นอตไม่ทำอะไรเลยว่าอันนี้มันทำให้นอตรู้สึกว่าเสียความเป็นตัวตนไปมันก็ไม่ใช่เขาเหมือนกันแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าทำไมนอตเขาถึงพยายามจะรู้สึกไม่อยากจะรบกวนคนตรงหน้าแต่สุดท้ายมันก็หนีพ้นแล้วครับมันก็ต้องรบกวนเพราะว่าเป็นหนี้ขนาดนี้เนาะเธอจะไปเป็นหนี้คนอื่นมันก็ใช่เรื่องนะจะไปเป็นหนี้พี่ทันก็แบบโอ้โหเงินก็ขนาดนี้ก็อาจจะมีแต่ก็ไม่ใช่แบบเศษเงินของพี่ทันน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ
ก็ลำบากพี่ทันเหมือนกันพี่ทันก็เลยต้องถามแต่สำหรับโจฮันเนี่ยเขาไม่สนใจเพราะมันคือเศษเงินของเขาระดับการถามระดับความรู้สึกว่าแคร์ในเม็ดเงินนั้นน่ะมันไม่เท่ากันพี่โจฮันอาจจะแค่มัดจำและโอนได้ 30,000 แต่สำหรับพี่ทันอาจจะแบบมากกว่านั้นก็ถือว่าสมกันแล้วแหละที่ตัวของน็อตได้ทูตเป็นพี่โจฮันเนาะแต่ในมุมของความรักเราว่าโจฮันเขารักน็อตมากกว่านั้นคือน็อตมีค่าของเขามากกว่าแค่ชอบเฉยๆแต่รู้สึกว่ามันมีอย่างอื่นอีกเราจะเห็นว่าตัวอย่างใน EP หน้าจะมีกับฉากในโรงเรียนฉากในร้านเล่นคอมน้องเล่นเกมแล้วตัวของน้องก็ไปเล่นเกมแล้วว่าสุดท้ายโจฮันอาจจะชอบแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้ว่าชอบคนนี้ตั้งแต่แรกพบจากที่อื่นมาก่อนหรือจากที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วส่งนี่คือสิ่งที่เรื่องพยายามจะกระชับความสัมพันธ์ให้เห็นว่าทำไมตัวละครตัวนี้เขาถึงทุ่มเทให้กับน็อตได้มากขนาดนี้ขณะเดียวกันตัวเขาก็จะไปบอสตันเนาะซึ่งก็ต้องไปทำงานเราจะเห็นอีกประเด็นหนึ่งคือว่าตัวของเขาเนี่ยทำไมต้องเรียนหมอนี่ก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องเรียนหมอในเมื่อบ้านเขามีธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ทำงานที่บ้านก็รวยอยู่แล้วทำไมต้องเรียนหมอให้มันเหนื่อยอีกเพราะสุดท้ายก็ต้องกลับไปทำงานที่บ้านแล้วว่าสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกใน EP นี้คือว่ามันมีโจทย์ที่พ่อให้มาว่าถ้าอยากให้เขาเนี่ยเป็นคนที่สืบทอดกิจการต่อจากพ่อเขาก่อนที่จะเรียนจบเพราะฉะนั้นถ้าเขาเรียน4 ปีแบบคนทั่วไปเนี่ยมันก็โอกาสที่จะไปสืบทอดกิจการมันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมในขณะที่เขายังรู้สึกไม่พร้อมเลยที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นคนคุมทุกอย่างที่เป็นอาณาจักรของธุรกิจที่บ้านเพราะฉะนั้นการเรียนหมอหรือการเรียนอะไรที่มันนานๆจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเขาคือการยื้อเวลาออกไปเพื่อจะไม่เข้าไปอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นซึ่งว่าตำแหน่งตรงนั้นเขาก็ไม่ได้อยากเป็นทั้งหรอกแต่มันคือสิ่งที่ legacy สิ่งที่พ่อแม่สร้างมาเนาะมันก็ต้องรับผิดชอบต่อแม้จะไม่อยากทำแต่มันก็ต้องทำมันทำให้เขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจหรือหม่นมัวในใจเขามันทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะอยู่ในจุดนั้นหรอกแต่เขาถูกเร่งอะไรบางอย่างเพื่อให้อยู่ในจุดนั้นให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วว่านี่คือสิ่งที่เป็นปมของตัวพี่โจฮันเหมือนกันเลยต้องการแค่ใครสักคนอยู่ข้างๆเขาและให้กำลังใจเขาและรับฟังเขาแล้วรู้สึกว่าวันที่เขารู้สึกเหนื่อยมากๆเลยมีแค่คนอยู่ข้างๆเขาแล้วกอดเขาอะแล้วว่านี่คือสิ่งที่โจฮันต้องการแต่มันอาจจะมากกว่านั้นเป็นพิเศษคือพอมันเจอจากน็อตน็อตคงมีบางอย่างพิเศษที่มันเป็นหน้าตาบุคลิกบางอย่างที่ทำให้ตัวของโจฮันรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่จะอยู่กับเขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเขียนบทที่น่ารักดีนะมันรู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างที่มันสามารถจะขยายออกไปให้มันเข้มข้นมากขึ้นได้แต่ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีการเล่าเรื่องที่กระชับและสนุกแล้วก็น่ารักแบบนี้อาจจะเป็นอะไรที่ดูแล้วสมูทกว่าก็ได้ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงการไปบอสตันเขาจะไปคนเดียวไหมหรือจะไปกับแฟนของเขาแล้วอะไรนะฮะก็ต้องรอดูแต่ถือว่าเล่นกันน่ารักมากเลยเราต้องชมนะว่าแม็กกับบาร์เล่นได้แบบดีคือมันเป็นความดีคนละแบบกับตัวของนะครับผมกับปอนกับปอนเนี่ยเขาจะมีความเป็นรู้สึกว่าหวานเนาะความแบบว่าความดีคือแบบรู้สึกว่าหูแบบดูแพงอะไรเงี้ยแต่ของโจฮันน็อตมันไม่ใช่แพงขนาดนั้นมันคือความแบบใส่ใจมันคือความกุ๊กกิ๊กน่ารักการมานั่งตักการมาแบบว่าจูบขณะที่คนอื่นเขาเห็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันคือการเต็มที่ของอะไรบางอย่างรู้สึกว่าตรงนี้มันน่ารักจังเลยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Forever You นะครับผมเดี๋ยวติดตามต่อในสัปดาห์หน้ากับ EP 23นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วพี่แฮมอยากได้ Subscribe 150,000 คนนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วยกันนิดนึงนะคะใครที่ดูแล้วยังไม่กด Subscribe นะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมจะดีอย่างมากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังปีใหม่นะครับผมไม่ใช่สิเราต้องเจอกันก่อนปีใหม่ก่อนเนาะมันมีอีกตอนหนึ่งลืมไป เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงหลังคริสต์มาสนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันทีหลังปีใหม่ก็ไม่รู้ปีใหม่เขาฉายไหมวันพุธมันเป็นวันขึ้นปีใหม่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตารางเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากนะครับผม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook จริงๆมี TikTok ด้วยแหละสามารถตามได้นะคะ ATH คิดว่าหลายคนคงเห็นแล้วก็ไว้เจอกันนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย